นี่คือว่าหลักความจริงของธรรมชาติของสังขารร่างกายมันเป็นสามัญลักษณะธาตุทุกคนมีความเสมอภาคกันคือความไม่เที่ยงตายไปแล้วลงสู่อนัตตาด้วยกันทั้งสิ้นอนัตตาที่เราไปมองคนอื่นสมมติว่าเราอยู่เมืองไทยนั้นเคยไปงานศพเพื่อนฝูงอยู่มากมายหลายของหลายวิธีงานแต่งานนั้นแต่ก่อนคนที่ตายนั้นเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็ยึดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราและเป็นของเราอยู่แต่สุดท้ายเมื่อเขาเหล่านั้นตายไปคำพูดที่เขาว่าเป็นของเรานั้นมันเป็นอย่างไรมันเป็นโมฆะในคำพูดด้วยกันทั้งนั้นเลยแต่เขาเข้าใจว่าสังขารร่างกายเป็นของเขาแล้วแต่ทำไมเขาไม่เอาไปด้วยทำไมเขาทิ้งเดือนกากไปกับโลกนี้ให้คนที่มีชีวิตอยู่เป็นภาระต่อไปนี่ทีนี้สังขารร่างกายเหล่านั้นแต่ก่อนมีชีวิตอินทรีย์อยู่มีวิญญาณในตาวิญญาณในหูในจมูกในลิ้นในกายก็ตามขณะนั้นยังทำงานได้มีการรับสัมผัสในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้แต่เมื่อลมหายใจหมดไปอย่างเดียวเท่านั้นนี่คือข้อตัดสิทธิ์ว่าคนนั้นตายแล้วคำว่าตายก็ในสมมุติที่ว่าจิตออกจากร่างไปเท่านั้นแต่จิตไม่ได้ตายคำว่าตายถึงว่าสังขารร่างกายแยกออกจากจิตออกแยกจากร่างกายเท่านั้นเองทีนี้สังขารร่างกายที่มีอยู่นี้ถ้าเราเอาไม่ไปเผามันก็ต้องเน่าแต่ทำไมเมื่อจิตครองร่างอยู่จึงไม่เน่าเพราะอำนาจจิตครองร่างอยู่นี่แหละจึงทำงานในทุกสิ่งทุกอย่างแต่จิตออกจากร่างไปแล้วร่างกายก็เปลี่ยนสภาพไปอีกแง่หนึ่งตายไปชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างไรตายไป1 วันเป็นอย่างไรตายไป2 วันเป็นอย่างไรตายไป3 วันเป็นอย่างไรก็อาการของธาตุสี่นี่ตายไปแล้วแต่ละวันนั้นมีการแปรปรวนอยู่เสมออีกถ้าทิ้งไว้ธรรมดานั้นร่างกายไปใน2-3 วันจะขึ้นอืดใหญ่โตขึ้นมาดูหน้าตาคนที่ตายไปแล้วแทบจะไม่รู้จักว่าคนนั้นเป็นหน้าตาอย่างไรหน้าตาของใครด้วยเพราะมันเบ่งตึงไปหมดแล้วที่ภายใน3-4 วันหรือ5 วันไปแล้วร่างกายทั้งหมดนี้ก็จะเน่าก็จะเปื่อยก็จะผุพังน้ำเลือดน้ำเหลืองก็จะแตกกระแหงออกมาจากผิวหนังต่างๆหรือทวารทั้ง6ทั้ง9ที่ว่ามานี้ทวารนั้นออกมาเป็นกลิ่นเหม็นออกมาทางจมูกก็ดีออกมาทางปากก็ดีออกมาทั้งทวารหนักทวารเบาก็ดีออกมาทั้งตาก็ดีออกมาทั้งหูก็ดีน้ำเลือดน้ำเหลืองทั้งหมดนั้นก็จะมีเหม็นเมื่อเหม็นขึ้นมาแล้วอย่างนี้กลิ่นมันจะทอดออกไปภายนอกแมลงวันได้กลิ่นอันนี้เขาพากันบินเข้ามาตัวไหนมาก่อนก็มาดูดกินน้ำเลือดน้ำเหลืองก่อนมาดูดกินน้ำเลือดน้ำเหลืองแล้วยังไม่ได้เท่านั้นยังไข่ออกมาไข่ออกมาติดไปแล้วก็ยังเกิดเป็นหนอนออกมาเจาะมาใช้มาเกาะมากินเนื้อหนังบางสังอยู่นั้นแมลงวันตัวไหนที่มันมาขี้ก่อนมาไข่ไว้ก่อนหนอนกลุ่มก็เกิดก่อนตัวไหนมาทีหลังมากินทีหลังเขามาไข่ทีหลังหนอนก็เกิดขึ้นตามหลังในซากศพนั้นจะมีหนอนตัวใหญ่หนอนตัวเล็กไม่เท่าเทียมกันวุ่นวายยั่วเยี่ยกันไปหมดทางร่างกายถ้าเราจินตนาการคิดดูอย่างนี้แล้วร่างกายของเราทุกส่วนที่ว่าสวยงามนั้นมันอยู่ที่ไหนคำว่าหอมมันอยู่ที่ไหนทุกส่วนที่มีของสกปรกโสโครกด้วยกันทั้งนั้นนี่หนอนที่เกาะกินหรือกัดกินร่างกายทุกส่วนทั้งหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับปอดผังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอยู่ทั้งหมดนั้นหนอนจำนวนเป็นหลายหมื่นตัวหรือเป็นแสนตัวนั้นก็กินทั้งวันทั้งคืนทั้งวันอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนรูปร่างกลางตัวธาตุสี่ทั้งหมดนั้นก็ถูกหนอนกินทั้งหมดในสุดท้ายผลสุดท้ายก็เหลือตั้งแต่โครงกระดูกโครงกระดูกที่มีนี้เมื่อปล่อยไว้ไปใน2 วัน3 วัน2 เดือน3 เดือน2 ปี3 ปีหรือต่อไปในวันต่อไปจะเป็น10 ปี20 ปีก็ตามเขาจะค่อยกร่อนไปค่อยๆผุพังไปเรื่อยๆนี่สังขารทั้งหมดนั้นเหลือกระดูกนั้นเอากระดูกทั้งหมดนั้นมาเสกสรรเป็นตัวว่าให้เป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาให้เป็นเราได้ไหมให้เป็นสัตว์ได้ไหมเป็นไปไม่ได้
สิ่งทั้งหมดนั้นก็จะกลายเป็นธาตุเป็นอย่างเดียวนี่คือว่าเราใช้ปัญญาพิจารณาความตายนึกความตายอยู่เลยหน่อยเรียกว่าตัวอนัตตาอย่างสมบูรณ์คือในช่วงนี้ขณะนี้เรายังไม่เป็นอย่างนั้นก็ตามแต่อีกวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องเป็นแน่นอนเราต้องใช้คาดการได้เลยว่าอนาคตังหรืออนาคตจะมาถึงเราเนี่ยต้องคิดลงหน้าไปได้คิดวางแผนได้เลยอีกวันหนึ่งอีกเดือนหนึ่งอีกปีหนึ่งเราต้องเป็นอย่างนี้แน่แท้ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอย่างนี้เฉพาะเรามีอายุแก่อย่างเดียวดูที่ว่าคนตายที่เราไปเห็นอย่างงานศพต่างๆนั้นคนแก่ก็มีคนกลางคนก็มีและเด็กก็ยังมีด้วย